สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูประดิษฐ์ชาแนลกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการสร้าง 3D printer นะครับซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนนะครับตอนที่ชื่อว่า น็อตนะครับน็อตที่ใช้ใน 3D printer นะครับมีหลายรูปแบบมากมายนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะใช้น็อตชนิดไหนนะครับหัวแฉกหัวแบนหัวเหลี่ยมหัวกลมหัวจมหัวหมวกนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าน็อตนะครับเวลาเราจะไปซื้อน็อตเนี่ยเขาจะเรียกน็อตแต่ละชนิดว่ายังไงกันนะครับอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับแต่ก็ถือว่าครอบคลุมในงาน 3D Printer นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเปิดมาก่อนนะครับน็อตในลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นได้ใน 3D Printer นะครับเดี๋ยวขอหยิบตัวใหญ่ๆหน่อยสินะครับเดี๋ยวแหมใหญ่เหลือเกินหยิบมาปึ๊บนะครับน็อตเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ผมแบ็กกราวด์บังไว้นะครับน็อตลักษณะนี้เขาเรียกว่าน็อตหัวจมนะครับสังเกตนะครับว่าหัวจะจมลงไปในตัวหัวน็อตนะครับซึ่งจะต้องใช้นะครับจะต้องใช้นี่ผมใช้ตัวนี้เป็นฉากเลยจะต้องใช้นะครับหกเหลี่ยมขอยกตัวอย่างเลยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวจมเพราะว่าเจ้าหกเหลี่ยมเนี่ยจะต้องจมลงไปนะครับแล้วก็หัวเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่จมลงไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าน็อตหัวจมนะครับบางคนก็เรียกว่าน็อตหัวหกเหลี่ยมนะครับแต่ถ้าไปร้านขายเนี่ยก็บอกเขาเลยนะครับว่าน็อตหัวจมในการเลือกซื้อน็อตนะครับในการเลือกซื้อน็อตก็จะมีหลายประเภทหลายขนาดนะครับมาอันดับแรกก่อนเลยนะครับขนาดของน็อตนะครับขนาดของน็อตคือน็อตตัวนี้มีขนาดนะครับที่ M5 นะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวอร์เนียร์นะครับเป็นตัวช่วยวัดเดี๋ยวผมขอหยิบเวอร์เนียร์ก่อนนะครับขอโทษทีครับบอกแล้วนะครับเทปผมทุกเทปเป็นการด้นสดนะครับพอดไม่ได้นะครับบันทึกไม่มีนะครับนะครับนี่คือน็อตมันไม่โฟกัสนะครับไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับที่ผมบอกว่า M5 นะครับตัวน็อตจะได้วัดได้ประมาณ 4.8 นะครับเดี๋ยวผมวัดนะครับใช้เวอร์เนียร์วัดดูปึ๊บ 4.90 นะครับอันนี้เขาเรียกว่าน็อต M5 นะครับน็อต M5 หรือน็อตขนาด5มิลนั่นเองนะครับแต่ที่วัดและขนาดมันไม่เต็มเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับอันนี้เขาเรียกน็อต M5 หรือน็อตขนาด5มิลนะครับความยาวตัวนี้นะครับอยู่ที่นะครับวัดความยาวเราต้องใช้ด้านนี้นะครับวัดไปให้สุดนะครับความยาวตัวนี้อยู่ที่12มิลนะครับเท่าให้สุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่12มิลนะครับ M5 ยาว12มิลนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูน็อตขนาดอื่นกันนะครับเดี๋ยวผมขอหาน็อตขนาดอื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตเหมือนกันนะครับแต่เป็นน็อตหัวแฉกนะครับหัวแฉกที่เราใช้กันตามปกตินะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอถอดเกะออกมานะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นน็อตหัวแฉกนะครับน็อตหัวแฉกนะครับขนาดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ M8 หรือ M6
น็อตตัวนี้นะครับเป็นขนาด M6 นะครับหรือน็อตขนาด6มิลนั่นเองนะครับจะวัดได้ 5.8 นะครับเป็นหัวแฉกนะครับหัวแฉกยาวนะครับความยาวอยู่ที่15มิลนะครับ15มิลลิเมตรนะครับผ่านไปแล้วนะครับ2ตัวไม่เหมือนกันนะครับน็อตหัวจมนะครับกับน็อตหัวแฉกไม่เหมือนกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับต่อไปว่ามีน็อตอะไรอีกนะครับก็จะเป็นน็อตนะครับตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับน็อตตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหัวจมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องให้โฟกัสจัดการนะครับเพราะว่าถ้าโฟกัสเหมือนจะได้นะครับมาละน็อตตัวนี้นะครับเป็นน็อตหัวจมนะครับขนาด3มิลนะครับหรือว่าน็อต M3 นั่นเองนะครับน็อต M3 ค่าที่วัดได้เขาก็จะเป็น 2.87 นะครับซึ่งจะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ 2.8 อันนี้คือน็อต M3 นะครับซึ่งมีลักษณะเป็นหัวจมนะครับกล้องอาจจะโฟกัสลำบากนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมต้องลองใช้มือช่วยบังดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่บังเนี่ยกล้องเขาจะไม่ยอมโฟกัสนะครับยังไงก็โฟกัสไม่ได้นะครับขอเครื่องมือก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเครื่องมือตัวนี้เป็นฉากหลังนะครับแป๊บหนึ่งให้กล้องโฟกัสก่อนมาแล้วนะครับโฟกัสมาแล้วผมต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยโฟกัสตลอดเลยนะครับถ้าสังเกตจากหลายเทปนะครับตัวนี้เป็นลักษณะหัวจมนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับก็จะใช้6เหลี่ยมนะครับแย่เข้าไปในร่องนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้มีขนาด M3 นะครับยาวผมจะให้ดูน็อตในหลายๆรูปแบบนะครับยาว12มิลนะครับยาว12มิลนะครับบางทีมันอาจจะไม่ถึงอาจจะตกหรือขาดไปนิดหน่อยนะครับแต่เขาก็จะเรียกว่าน็อตยาว12มิลนะครับตัวต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตหัวแฉกนะครับแต่เกลียวของเขาจะเป็นเกลียวหยาบนะครับเกลียวหยาบในแบบนี้เราจะไม่ใช้ในเครื่อง 3D printer นะครับแต่จะใช้ในกรณีที่เราขันพัดลมยึดกับพลาสติกนะครับซึ่งเขาจะแถมมานะครับน็อตที่เอาไว้ใช้ยึดกับเจ้าตัวพัดลมนะครับเป็นแบบนี้อันนี้เกลียวหยาบนะครับพวกนี้จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ M3 แล้วก็จะมีหลาย M นะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นน็อตนะครับน็อตอันนี้เขาเรียกว่าน็อตตัวหนอนนะครับน็อตตัวหนอนขนาด M4 นะครับก็คือขนาด4มิลนั่นเองนะครับน็อตตัวนี้เป็นน็อตเขาเรียกว่าน็อตตัวหนอนนะครับเอาไว้อยู่ตามพวกพูเล่นะครับพูเล่หรือว่าเอาไว้อัดแกนนั่นเองนะครับอยู่ในตามพูเล่ในคัพปิ้งนะครับเอาไว้เวลาขันอัดให้ไปชนกับแกนนะครับเพื่อล็อกอันนี้น็อตตัวหนอนนะครับซึ่งน็อตตัวหนอนก็มีหลายแบบหลายขนาดนะครับเล็กยาวนะครับอันนี้น็อตตัวหนอนเวลาไปซื้อเขานะครับบอกน็อตตัวหนอนขนาด M4 ยาว
อันนี้ยาว16มิลนะครับแต่จริงๆเขาเรียกว่า15มิลนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเผื่อเดือยที่เขาอัดไปด้วยนะครับน็อตตัวนี้ก็จะเป็นน็อตตัวหนอนนะครับขนาด M4 ยาว15มิลนะครับไปกันแล้วหลายประเภทนะครับเราจะไปต่อนะครับแหมน็อตมีเยอะนะครับอันนี้นะครับเป็นน็อตหัวจมนะครับขนาด M4 เดี๋ยวผมขอวัดให้ดูนะครับค่าที่ได้นะครับก็จะเป็น 3.91 นะครับ 3.91 นะครับก็ใช้หัวจมก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับให้เห็นนะครับให้เห็นก่อนดูให้เห็นผมต้องสอนละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะสอนผิดไปนะครับสังเกตนะครับให้ดีหัวจมนะครับคราวนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับว่าหัวจมเป็นยังไงนะครับน็อตตัวนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ยยาว25มิลนะครับ25มิลถ้าใครไม่มีเวอร์เนียร์จะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับแต่มันจะยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนอนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้วัดนี่วัดให้ดูนะครับ 3.87 นะครับก็คือ M4 นั่นเองนะครับก็คือน็อตขนาด4มิลนะครับแต่เป็นตัวหนอนต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นหัวจมเหมือนกันนะครับหัวจมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนน็อตมันมีหลายแบบกล้องดึงโฟกัสไม่ได้นะครับกล้องไม่ยอมนะครับกล้องไม่ยอมดึงโฟกัสได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นน็อตหัวจมนะครับเหมือนกันหัวจมนะครับแต่ลักษณะหัวเขาเป็นหัวจมหัวหมวกนะครับหัวจมหัวหมวกนะครับถ้าสังเกตนะครับเขาจะเป็นหัวหมวกอย่างนี้เรียกว่าหัวหมวกนะครับหัวจมที่เป็นลักษณะหัวหมวกอันนี้เป็นหัวแฉกปกตินะครับหัวแฉกปกติเขาจะไม่เรียกหัวหมวกนะครับก็คือเป็นน็อตหัวแฉกปกติแต่ถ้าเป็นหัวจมเนี่ยเขาจะเพิ่มไปด้วยว่าเป็นหัวหมวกนะครับอันนี้จะเป็นหัวปกตินะครับน็อตหัวจมปกติต่อมานะครับต่อมาเดี๋ยวเอาแบบแปลกๆให้ดูก่อนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวหนอนนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูก่อนผมจะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกท่านได้รู้จักหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนอนก็จะอยู่ในโซนตัวหนอนนะครับตัวหนอนก็จะมีหลายขนาดครับก็มีขนาดมันของมันก็จะเป็นมิลนะครับเมื่อกี้เรารู้จักกับน็อตหัวจมหัวหมวกไปแล้วนะครับคราวนี้มาอีกอันหนึ่งน็อตหัวจมนะครับแบบนี้นะครับเป็นปลายฝังแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าน็อตหัวจมแบบเตปเปอร์นะครับผมขอให้กล้องโฟกัสก่อนโอ้โฟกัสยากจริงๆลูกขอหน่อยลูกเพราะว่าไม่งั้นผมต้องฟิกโฟกัสไว้เลยนะครับถ้าฟิกโฟกัสนี้ผมจะต้องปรับใหม่แน่ๆไม่ได้นะครับไม่ยอม
เดี๋ยวผมจะลองฟิกโฟกัสดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองฟิกโฟกัสดูนะครับไม่ออโต้ฟิกโฟกัสระยะใกล้นะครับผมขอฟิกไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วผมได้โฟกัสละมาจะได้ไม่ต้องคอยปรับออโต้นะครับอันนี้เป็นน็อตนะครับหัวจมนะครับถ้าสังเกตหัวจมแต่เป็นแบบปลายแหลมนะครับปลายแหลมลงมาเพื่อเอาไว้ฝังกับพื้นผิวหรือวัสดุนะครับแบบนี้เขาจะเรียกว่าเตปเปอร์นะครับเตปเปอร์น็อตเตปเปอร์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นหัวจมเตปเปอร์นะครับหรือว่าเตปเปอร์หัวจมนั่นเองนะครับถ้าเป็นลักษณะรูปแบบอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับเป็นลักษณะเอาไว้ฝังลงในพื้นผิวนะครับเขาจะเรียกว่าเตปเปอร์นะครับน็อตเตปเปอร์ก็มีหลายขนาดนะครับอันนี้เตปเปอร์ยาวเตปเปอร์สั้นก็คือจะเอาขนาดกี่มิลนะครับยาวกี่มิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตปเปอร์ขนาด M5 นะครับต่อมาน็อตนะครับน็อตตัวนี้นะครับเป็นน็อตถ้าให้ดูหัวก่อนนะครับเป็นหัวจมนะครับขนาด M5 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองดูเป็นขนาด M5 นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นน็อตที่ยาวมากนะครับสังเกตว่าเกลียวจะไม่ตลอดทั้งอันนะครับเกลียวจะไม่ตลอดทั้งอันเพื่อที่ว่าในกรณีที่เราเอาไว้ร้อยวัตถุนะครับร้อยวัตถุที่มีความหนามากๆเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเกลียวนะครับถ้าในกรณีถ้าไม่ได้เป็นเกลียวตลอดตัวนะครับก็คือเอาไว้แค่ร้อยแล้วก็ขันน็อตอัดด้านท้ายนะครับแบบนี้เขาก็เรียกตามปกตินะครับก็คือเป็น M5 แต่ยาวนะครับยาว45มิลนะครับ45มิลตัวนี้เขาจะเรียกว่าเกลียวไม่ตลอดนะครับก็คือเป็นเกลียวช่วงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นแค่ช่วงร้อยนะครับน็อตตัวนี้เรียกว่าน็อตหัวจมนะครับ M5 เกลียวไม่ตลอดนะครับยาว45มิลต่อมานะครับหมดยังน็อตแตกๆสรรหาต้องสรรหานะครับก็น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาแบ่งชนิดน็อตกันน็อตถ้าสังเกตนะครับก็จะมีหลายขนาดอันนี้เป็นขนาด M5 ยาว8นะครับหัวจมสแตนเลสนะครับคราวนี้จะมาพูดถึงสีของน็อตนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เป็นน็อต M5 เหมือนกันนะครับแต่เป็นเกลียวตลอดถ้าสังเกตเห็นนะครับเกลียวจะยาวตลอดทั้งแท่งนั่นเองนะครับ M5 ตัวนี้น่าจะยาว40ครับน่าจะยาว40เพราะว่าวัดดูน่าจะต่างกัน5มิล M5 ยาว40นะครับก็ผมขอลื้อถึงถุงน็อตออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งน็อตผมก็มีเยอะนะครับใช้กันหลายขนาดอันนี้ก็จะเป็นน็อต M3 ยาว35นะครับซึ่งหัวจะเป็นแบบเตปเปอร์นะครับเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะครับหัวแบบนี้จะเรียกว่าเตปเปอร์นะครับอันนี้เป็นหัวแฉกเตปเปอร์นะครับหัวแฉกเตปเปอร์ถ้าเป็นหัวจมเตปเปอร์เป็นไงนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูครับขอหาก่อนเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับถ้าเป็นหัวจมเตปเปอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกล้องโฟกัสได้ที่ระดับนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฟิกโฟกัสเอาไว้นะครับอันนี้ M3 ยาว5มิลนะครับหัวจมสแตนเลสนะครับ
อันนี้เป็นหัวแฉกนะครับแบบไขควงธรรมดาแต่เกลียวเดียวกันนะครับต่อมานะครับต่อมาหมดหรือยังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตปเปอร์นะครับจำเอาไว้นะครับหัวจะเป็นลักษณะฝังลงไปในวัสดุหรืออุปกรณ์เนี่ยหัวแบบนี้เขาจะเรียกว่าหัวเตปเปอร์นะครับอันนี้เป็นหัวจมต่อมาคราวนี้เราจะแยกวัสดุนะครับวัสดุที่ใช้ในการทำน็อตนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายแบบนะครับวัสดุที่ใช้ในการทำเจ้าน็อตเนี่ยแบบที่เราเห็นแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นน็อตหัวจมสแตนเลสนะครับข้อดีของสแตนเลสคือเหนียวนะครับไม่ขึ้นสนิมนั่นเองนะครับถ้าให้เรียกเต็มๆเลยนะครับเวลาเราไปซื้อนั่นเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าน็อตหัวจมสแตนเลสนะครับ M5 ยาว15นะครับเวลาเราไปซื้อหัวจมบอกชนิดของน็อตเขาก่อนนะครับหัวจมแล้ววัสดุที่ทำน็อตเนี่ยคือสแตนเลสนะครับยาวนะครับ M5 ขนาด M5 นะครับยาว15มิลนั่นเองนะครับก็คือหัวจมสแตนเลส M5 ยาว15นะครับจบนะครับนี่คือน็อตสแตนเลสนะครับต่อมาตัวนี้นะครับเป็นน็อต M6 นะครับเดี๋ยวขอวัดดูก่อนนะครับน็อตนะครับถ้าเราไปซื้อน็อตแบบนี้นะครับหัวแฉก M6 นะครับทองเหลืองยาวนะครับแต่น็อตทองเหลืองนี้ต้องไปดูนะครับว่าแต่ละร้านมีหรือไม่นะครับอันนี้ยาว40นะครับทองเหลืองยาว40นะครับน็อตทองเหลืองจะหายากหน่อยนะครับเอาไว้ใช้ในงานพวกที่เป็นความร้อนนะครับข้อดีของน็อตทองเหลืองก็คือน็อตทองเหลืองจะไม่ขยายตัวนะครับเวลาเมื่อโดนความร้อนถ้าสังเกตนะครับน็อตทองเหลืองจะอยู่ตามพวกตู้ไฟนะครับแล้วก็ตามเตารีดทั้งหลายนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ความร้อนสูงๆนะครับก็จะใช้น็อตทองเหลืองเพราะว่าน็อตทองเหลืองเนี่ยอัตราการขยายเขาต่ำแล้วก็อัตราการทนความร้อนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอมความร้อนนะครับกระจายความร้อนได้ไม่ดีนะครับแต่อัตราการขยายต่ำนะครับต่อมาวัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนอันนี้นะครับอันนี้เป็นน็อตหัวจม M5 ขนาดยาว8มิลนะครับ M5 ยาว8มิลอันนี้จะเป็นเหล็กครับเป็นน็อตเหล็กนะครับน็อตเหล็กทั่วไปนะครับพอใช้ไปได้สักพักถ้าเจอความชื้นหรือว่ามือเราเปียกเนี่ยเราไปจับน็อตเนี่ยน็อตตัวนี้ก็จะเป็นสนิมนะครับขึ้นมาถ้าสังเกตเห็นนะครับก็จะมีสนิมเกาะอยู่นะครับอันนี้หัวจมเหล็ก M5 ยาว8มิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวจมเหมือนกันครับเป็นน็อตเหล็กเหมือนกันน็อตเหล็ก M3 นะครับยาวตัวนี้น่าจะ15มิลนะครับไม่ได้วัดนะครับอันนี้สอนเกี่ยวกับวัสดุของน็อตนะครับแล้วก็จะมีน็อตแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเหล็กชุบนะครับจะมีเหล็กชุบเหล็กเหนียวนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กเหนียวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีเหล็กที่เป็นเงานะครับเหล็กที่เป็นเงาไม่รู้ผมซื้อมาหรือเปล่าไม่น่าจะได้ซื้อมานะครับอันนี้เป็นหัวแฉกแบบหมวกนะครับกับหัวแฉกธรรมดาจะต่างกันนะครับอันนี้แบบหมวกเพราะว่ามันจะมีปีกออกมานะครับคราวนี้ขอโทษครับ
คราวนี้เราก็ได้รู้จักน็อตแต่ละประเภทแต่ละแบบไปแล้วนะครับผมจะทวนอีกรอบนะครับต่อไปเราก็จะมาเข้าเรื่องน็อตตัวเมียกันน็อตตัวนี้เรียกว่าน็อตหัวจมนะครับน็อตหัวจมขนาด M5 ยาว40เกลียวไม่ตลอดนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงตัวที่ไม่เกลียวตลอดเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเกลียวนะครับซึ่งเป็นขนาดน็อตขนาด5มิลพอดีนะครับเดี๋ยวทำการวัดนะครับอันนี้ได้ 4.8 นะครับก็คือน็อตเป็น M5 ก็คือน็อตขนาด5มิลนะครับอันนี้เรียกว่าน็อตหัวจมเกลียวตลอดนะครับน็อตหัวจมสแตนเลสเกลียวตลอดยาว40มิลนะครับ M5 อันนี้เป็นหัวจมเตปเปอร์นะครับสแตนเลสเหมือนกันนะครับหัวจมสแตนเลส M5 ยาว35นะครับตัวนี้เตปเปอร์ด้วยนะครับต้องบอกเตปเปอร์เพราะว่าถ้าไม่บอกเตปเปอร์ก็จะได้หัวปกติธรรมดานะครับหัวจมเตปเปอร์สแตนเลส M5 ยาว35มิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับหัวจมสแตนเลส M3 ยาว15มิลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับเตปเปอร์นะครับเตปเปอร์ M4 นะครับยาว20มิลนะครับคราวนี้ก็ทุกท่านคงได้รู้แล้วนะครับอันไหนเตปเปอร์อันไหนหัวหมวกนะครับอันนี้เป็นหัวหมวกนะครับจมหัวหมวกสแตนเลสนะครับ M5 หรือ M6 ว่า M6 นะครับยาว15มิลนะครับนี่นะครับหัวหมวกเป็นแบบนี้ต่อมาอันนี้จะเป็นน็อตเหล็กนะครับก็คือหัวจมเหล็ก M5 ยาว8มิลนะครับถ้าเป็นหัวหมวกหรือหัวเตปเปอร์เนี่ยก็ต้องบอกเขาด้วยนะครับนี้ M3 เหล็กนะครับอันนี้เป็นทองเหลืองนะครับน็อตทองเหลืองอันนี้เป็นหัวจมนะครับหัวแฉกนะครับอันนี้เป็นหัวจมนะครับแต่เป็นเตปเปอร์นะครับตัวเล็กคราวนี้ก็จะหมดเรื่องน็อตแล้วนะครับหมดเรื่องน็อตแล้วอันนี้หัวแฉกนะครับเตปเปอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับเป็นตัวหนอนนะครับตัวหนอนเป็นเหล็กคราวนี้ผ่านไปแล้วนะครับเรื่องน็อตคราวนี้เราจะมาดูอุปกรณ์นะครับที่ใช้เกี่ยวกับน็อตกันนะครับก็คือน็อตตัวเมียนั่นเองนะครับน็อตตัวเมียนะครับน็อตแบบนี้ก็จะเป็นน็อตตัวเมียแบบปกตินะครับเป็นสแตนเลสนะครับอันนี้เป็นสแตนเลสนะครับแต่ถ้าตัวนี้นะครับก็เป็นน็อตเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เขาเรียกว่า T น็อตนะครับเอาไว้ใส่ในรางของอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับน็อตเหมือนกันนะครับน็อตตัวเมียอันนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับแต่ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ทำการชุบมาอีกทีนะครับชุบกาวาไนท์มาอีกทีนะครับหรือทำการเคลือบนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับเป็นวัสดุมันก็จะเงานิดนึงนะครับหรือว่าจะเป็นเหล็กเหนียวก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจเหมือนกันลืมไปแล้วนะครับน็อตก็จะมีหลายแบบนะครับซึ่งน็อตแบบนี้เขาเรียกว่าน็อตธรรมดานะครับน็อตตัวเมียธรรมดาแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับสังเกตว่าจะมียางอยู่ข้างในนะครับยางอยู่ข้างในอย่างนี้เขาเรียกว่าน็อตกันคายนะครับน็อตกันคายนะครับอันนี้น็อตธรรมดาอันนี้น็อตกันคายนะครับส่วนตัวนี้เรียกว่า T น็อตนะครับน็อตก็จะมีหลายประเภทหลายขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น T น็อตแบบ3มิลนะครับอันนี้ก็จะเป็น T น็อตแบบ5มิล
4 มิลก็มีนะครับ6 มิลก็มีทีน็อตแล้วแต่ขนาดเลยนะครับซึ่งในที่นี้ผมใช้อยู่แค่นี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตกันคายนะครับขนาด3 มิลนะครับอันนี้จะเป็นน็อตกันคายนะครับขนาด3 มิลสังเกตได้ว่าจะมียางอยู่ตรงปลายนะครับก็คือมันจะเอาไว้กันคายนั่นเองนะครับในกรณีเวลาที่มีแรงสั่นสะเทือนนะครับแต่ยางตัวนี้ก็มีเสื่อมได้นะครับมีเสื่อมมีอัตราการเสื่อมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อต3 มิลปกตินะครับเดี๋ยวผมน็อต3 มิลนะครับ3 มิลแบบปกตินะครับตัวนี้เป็นน็อตเหล็กนะครับเป็นน็อตเหล็กน็อตสแตนเลสจะออกเงาสีเงินนะครับเงาสีเงินแต่ถ้าเป็นเหล็กตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นเงาสีฟ้านะครับเงาสีฟ้าเหล็กสังกะสีนะครับต่อมานะครับอุปกรณ์นะครับตัวนี้เรียกว่าแหวนสปริงนะครับแหวนสปริงก็มีหน้าที่เอาไว้กันคายเหมือนกันนะครับในกรณีที่ไม่ได้ใช้น็อตตัวเมียนะครับถ้าเราที่จะทำการกันไม่ให้ตัวน็อตคายนะครับเราก็จะใช้แหวนสปริงนะครับเมื่อเวลาขันอัดลงไปนะครับปลายสปริงตัวนี้มันจะพอดีกันแล้วมันจะดันน็อตให้ตึงอยู่ตลอดเวลานะครับกับร่องนะครับตัวนี้เรียกว่าแหวนสปริงนะครับแหวนสปริงต่อมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าแหวนนะครับขึ้นอยู่กับขนาดนะครับว่าคุณเอาไปใช้กับน็อตขนาดไซส์ไหนนะครับตัวนี้เป็นแหวนนะครับหรือบางคนเรียกว่าอีแปะนะครับแหวนอีแปะนะครับก็คือทำให้ตัวน็อตเนี่ยมีปีกขึ้นมานะครับมีปีกขึ้นมาในเวลาที่เราเจาะรูขนาดใหญ่นะครับปิ่มกับขนาดหัวน็อตนะครับเราก็จะใช้แหวนอีแปะเนี่ยเป็นตัวรองนะครับเพื่อให้มันรับน้ำหนักของตัวหัวน็อตได้ดีพอเวลาขันไปนะครับบางทีมันอาจจะจมนะครับถ้าเราไม่ใส่อีแปะพอใส่อีแปะเข้าไปมันก็จะเป็นบ่าให้นะครับเหมือนกับเป็นการว่าขยายนะครับตัวล็อกนั่นเองนะครับให้มันอยู่นี่คืออีแปะ4 มิลนะครับอีแปะน็อต4 มิลเดี๋ยวผมหาตัวไหนเจอผมจะบอกนะครับตัวนี้เป็นแหวนสปริงขนาด4 มิลนะครับถ้าสังเกตมันก็จะเข้าน็อตไซส์นั้นๆได้นะครับเอาไว้กันคายนะครับในกรณีถ้าอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถใส่น็อตกันคายที่ปลายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราเอาไปยึดกับอุปกรณ์นะครับที่เป็นเกลียวยาวนะครับแล้วก็ขันอัดตัวนี้ก็เป็นแหวนสปริงนะครับแหวนสปริงกันคายแต่ถ้ากลัวกันคายจริงๆนะครับใช้น็อตตัวเมียได้สามารถร้อยทะลุได้เนี่ยก็ใช้เป็นน็อตกันคายด้วยนะครับแล้วก็มีแหวนสปริงด้วยก็จะช่วยกันคายได้ดีขึ้นนะครับต่อมานะครับต่อมามีอะไรอีกเดี๋ยวขอผมหาก่อนนะครับตัวนี้เป็นน็อตอะไรเอ่ยนะครับให้ทายนะครับจากได้ที่เราเรียนมาแล้วลองทายดูนะครับผมให้เวลา5 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5นะครับผมเฉลยนะครับตัวนี้เป็นน็อตหัวจมนะครับหัวหมวกสแตนเลสขนาด M3 ยาว5 มิลนะครับยาว8 มิลนะครับตัวนี้น่าจะ8 มิลไม่8 มิลก็5 มิลนะครับหัวจมหัวหมวกสแตนเลส M3 ยาว8 มิลนะครับตัวนี้นะครับทบทวนนะครับเวลาไปซื้อของที่ร้านน็อตนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดกันตัวนี้นะครับก็เป็นน็อตเหมือนกันนะครับถ้าสังเกตนะครับเป็นแหวนนะครับแหวนอีแปะนะครับ
ถ้าสังเกตนะครับหัวจะบุ๋มลงไปเลยนะครับอันนี้เป็นการใช้งานที่ผิดประเภทไปนิดนึงนะครับถามว่าผิดประเภทยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำการเจาะหัวเจาะรูน็อตนะครับเลาะรูร้อยน็อตนะครับใหญ่เกินไปพอใหญ่เกินไปเสร็จพอเวลาเราขันเจ้าตัวน็อตแน่นๆนะครับเนื่องจากมันใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็มีช่องว่างนะครับทำให้เกิดแรงกดถ้ามองดูดีๆนะครับหัวน็อตจะบานออกไปด้านหนึ่งเลยนะครับไอแหวนตัวแหวนนะครับจะบานออกไปด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นงานที่ไม่เหมาะสมนะครับอาจจะเรียกได้ว่าใช้งานผิดประเภทนะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับทางที่ดีควรจะขยายน็อตให้ใหญ่กว่านี้นะครับตามการใช้งานอันนี้ยกตัวอย่างเคสให้ดูนะครับแต่ผมก็ตรงปลายมันนะครับผมจำเป็นที่จะต้องใช้น็อต M5 จริงๆนะครับแล้วพอดีว่าเจาะรูใหญ่ไปนิดนึงนะครับมันก็เลยแหวนอีแปะก็เลยเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับต่อมานะครับอันนี้ก็เป็น Tน็อตเหมือนกันนะครับแต่เป็น Tน็อตในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้เคลอะเลยนะครับอันนี้เป็นน็อตเป็น Tน็อตนะครับอีกรูปแบบหนึ่งต่อมาหาก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นน็อตตัวเมียขนาดยาวนะครับเขาเรียกว่าเสารองอุปกรณ์นะครับร้านน็อตบางร้านอาจจะไม่มีนะครับร้านน็อตบางร้านก็จะมีนะครับจะเป็นน็อตตัวเมียยาวตลอดทั้งตัวนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเสารองอุปกรณ์นะครับหาซื้อได้ตามพวกร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับเวลาเรามีบอร์ด Arduino หรือบอร์ดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องการให้มันสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนี่นะครับก็จะเป็นเสารองแบบนี้ใส่ไปทั้ง4มุมนะครับเสารองก็จะมีเสารองสแตนเลสเสารองทองเหลืองนะครับเสารองเหล็กก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับเสารองพลาสติกก็ยังมีนะครับอันนี้คือเสารองนะครับก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของน็อตตัวเมียนะครับแต่เป็นเสารองอุปกรณ์นะครับเสารองอุปกรณ์ถ้าไปบอกร้านน็อตว่าเอาน็อตตัวเมียยาวๆเขาอาจจะงงได้นะครับลองเอารูปให้เขาดูนะครับว่าเป็นตัวนี้เป็นเสารองนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับขอยกตัวอย่างนะครับก็พวกร้านณัฐพงศ์นะครับ MPE ก็ไปบอกเขาดูนะครับก็จะเจอแล้วก็ร้านอื่นนะครับอีกหลายร้านร้านสิริโภคาร้าน ES ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับอิเล็กทรอนิกส์ซอสแล้วก็ร้านแต่ระวังเกลียวนะครับเกลียวที่อยู่ข้างในตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นเกลียวหยาบเกลียวละเอียดเกลียวมิลกี่มิลนะครับซึ่งอันนี้เป็นเกลียว3มิลนะครับก็จะใส่น็อต3มิลได้นะครับอันนี้คือตัวอะไรนะครับอันนี้คือตัวอะไรผมให้เวลานะครับ3วินาทีตอบผมให้ได้นะครับ1 2 3นะครับตัวนี้จากที่สอนไปแล้วนะครับคือแหวนสปริงนั่นเองนะครับแหวนสปริงนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับน็อตนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับก็คือเป็นวิธีการเลือกน็อตแต่ละแบบนะครับวัสดุที่ทำน็อตแต่ละแบบนะครับแล้วก็ลักษณะน็อตที่เป็นหัวหมวกหัวสเตปเปอร์นะครับก็คงหมดแล้วนะครับเรื่องน็อตผ่านไป38นาทีนะครับกับการสอนเรียกน็อตแต่ละแบบแต่ละประเภทนะครับอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดแต่ก็ครอบคลุมในงาน 3D printer นะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้กันนะครับการเลือกขนาดของน็อตนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาน็อตอันนั้นเนี่ยไปใช้ยึดอะไรนะครับ
ซึ่งถ้าเราเอาไว้ใช้ยึดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าความยาวของน็อตเท่าไหร่และน็อตจะไปชนอุปกรณ์อื่นไหมนะครับ เราก็ต้องวัดความยาวของน็อตดูนะครับซึ่งในพาร์ทของน็อตเนี่ยก็ถามว่าหมดแล้วหรือยังเดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะครับสำหรับในพาร์ทของน็อตนะครับก็คงจะหมดแล้วนะครับเท่านี้นะครับก็ได้ทำการบอกไปแล้วว่าน็อตเรียกอะไรยังไงมั่งนะครับก็ลองกอเทปกันดูถ้าใครจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีไปสั่งซื้อน็อตนะครับแล้วก็จะบอกด้วยว่าร้านน็อตมีขายที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของตรงนี้ก่อนเพราะว่าร้านน็อตเป็นอะไรที่แบบหาซื้อยากมากนะครับลำบากมากเดี๋ยวผมจะบอกกันว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้เป็นการเก็บที่ไม่ดีนะครับเก็บลวกๆไปก่อนนะครับถ้าเป็นการเก็บน็อตที่ดีเนี่ยสมควรที่จะแยกขนาดนะครับว่า M3 M2 M5 M6 นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอยัดอีกทีนะครับขอนำไว้บอร์ดขึ้นมานะครับประดิษฐ์ไชแนลนะครับอันนี้ผมคงต้องทำการปรับโฟกัสให้เป็นออโต้นะครับสักครู่นะครับคอนฟิกวิดีโอโฟกัสเป็นออโต้โอเคตอนนี้เป็นโฟกัสแบบออโต้นะครับวิธีการซื้อน็อตนะครับเวลาเราเข้าไปซื้อนะครับเราก็จะบอกเขาว่าหัวจมนะครับเราก็เขียนไปสมมุติผมต้องการ10ตัวนะครับผมก็เขียนว่าหัวจมนะครับสแตนเลสนะครับสแตนเลส M5 ยาว10นะครับยาว10มิลนั่นเองนะครับคูณตัวนี้หมายถึงจำนวน10ตัวนะครับเดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นให้ดูกล้องไม่เห็นอีกนะครับต่ำไปลายมืออาจจะไม่สวยนะครับหัวจมสแตนเลส M5 ยาว10มิลนะครับ10ตัวถ้ามีหัวหมวกหรือเตปเปอร์ก็ให้ใส่หัวหมวกหรือเตปเปอร์ตรงนี้นะครับระหว่างตรงนี้ไปหรือว่าเราบอกเขาก็ได้หัวจมสแตนเลสเตปเปอร์ M5 ยาว10มิล10ตัวนะครับก็บอกเขาไปก็ได้ตรงนี้เอาไว้เติมหัวหมวกนะครับตรงนี้หรือเตปเปอร์นะครับตรงนี้ก็เติมเข้าไปขนาดเท่าไหร่แล้วก็บอกเขานะครับตรงนี้เป็นขนาดตัวนี้คือจำนวนนะครับหรือเขียนไปก็ได้ครับว่า10ตัวจบตัวนะครับอันนี้คือเป็นการซื้อน็อตนะครับสาเหตุที่จะต้องใช้น็อตสแตนเลสนะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นสนิมแล้วมันก็ทนนะครับใช้งานได้นานนะครับนั่นเองนะครับหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับน็อตที่ผมจะซื้อมาถึงร้านน็อตนะครับร้านน็อตซื้อที่ไหนได้บ้างนะครับเอาร้านที่ผมซื้อเลยนะครับก็มีร้านที่ผมรู้จักนะครับก็จะมีร้าน
NBP นะครับ NBP Not NBP Not นะครับอยู่ที่คลองถมนะครับลองหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าเขามีหลายสาขาแต่สาขาที่ผมไปซื้อเนี่ยคืออยู่ในคลองถมเลยนะครับติดถนนอยู่ตรงข้ามกับตึกเสือป่าพลาซ่านะครับเยื้องๆกันนิดนึงตึกเสือป่าพลาซ่านะครับร้านนี้ก็จะขายน็อตนะครับที่คลองถมนะครับขายน็อตราคาถูกนะครับต่อมานะครับร้านต่อไปเนื่องจากว่าผมอยู่ที่จังหวัดนนท์นะครับก็จะมีร้านที่ใกล้ซอยเรวดีนะครับผมจำชื่อร้านไม่ได้นะครับจะอยู่ตรงแยกแครายนะครับร้านน็อตร้านอันนี้ร้านที่1นะครับ NBP จำชื่อเขาได้นะครับร้านที่2คือแยกแครายนะครับแยกแครายแคจะแคไงแคงี้ก็แล้วกันลายนะครับแยกแครายนะครับก่อนถึงแยกแครายประมาณประมาณผมว่าน่าจะประมาณสัก200เมตรนะครับก่อนแยกแคราย200เมตรอยู่เส้นติวานนท์นะครับคือถ้ามาจากทางซอยเรวดีนะครับสมมุตินะครับเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูอันนี้คือแยกแครายนะครับร้านจะอยู่ตรงนี้สี่แยกแครายฝั่งนี้ไปเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์ฝั่งนี้ไปปากเกร็ดนะครับปากเกร็ดอันนี้ไปสารกลางนะครับฝั่งบางบัวทองนะครับตรงนี้ไปติวานนท์พระราม5นะครับก็ร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับร้านจะอยู่ตรงนี้เป็นร้านน็อตนะครับอยู่ตรงแยกแครายนะครับแยกแครายนะครับไปแล้วต่อมานะครับร้านที่3ถ้าใครอยู่ในเมืองนะครับถ้าท่านใดอยู่ในเมืองนะครับร้านนี้จะอยู่ตรงแยกเกษตรนะครับแยกเกษตรจะมีร้านน็อตใหญ่อยู่ร้านหนึ่งนะครับซึ่งร้านนี้ผมไปซื้ออุดหนุนแกบ่อยมากนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานอยู่แถวแยกเกษตรนะครับแยกเกษตรร้านจะอยู่ตรงก่อนถึงโรงพยาบาลเมโยนะครับก่อนถึงโรงพยาบาลเมโยประมาณ50เมตรนะครับเดี๋ยวผมวาดแยกเกษตรก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้แยกเกษตรเป็นไงบ้างผมวาดโรงพยาบาลเมโยเลยดีกว่านะครับตรงนี้เป็นโรงพยาบาลเมโยนะครับโรงพยาบาลเมโยเขาก็จะมีหน้าปากซอยนะครับหน้าปากซอยถนนตรงนี้นะครับฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลเมโยเลยนะครับร้านน็อตจะอยู่ตรงร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีผู้ชายใส่เสื้อเอวลอยนะครับนั่งอยู่หน้าร้านประจำนะครับทุกเช้านะครับก็จะมีร้านนี้นะครับก็จะมี3ร้านหลักเลยที่ผมไปซื้อน็อตนะครับซึ่งบ้านผมใกล้จังหวัดนนท์ผมก็จะไปแครายนะครับและตรงนี้ใกล้ที่ทำงานผมนะครับเมื่อก่อนนะครับใกล้ที่ทำงานผมก็จะไปซื้อร้านนี้นะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปในเมืองจริงๆเนี่ยซื้อน็อตเยอะนะครับก็จะเข้าไปที่ร้านนี้เลยนะครับ NBP ที่คลองถมแล้วก็จะมีร้านผมจำไม่ได้อะไรว่าอะไรสลักพันผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็จะอยู่ที่คลองถมจะมีอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่ที่คลองถมก็จะเป็นร้านบางกอกสลักพันนะครับร้านนี้รู้สึกจะมีเว็บนะครับบางกอกร้านอื่นก็มีเว็บเหมือนกันนะครับลองหาดูผมเขียนผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับบางกอกสลักพันนะครับ
นะครับ บางกอกสลักพันธ์อีกร้านหนึ่งแต่ร้านนี้ก็อยู่คลองถมครับคลองถมฝั่งด้านวัดตึกนะครับวัดตึกหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่ครับอยู่ตรงแถวที่จอดรถวัดตึกนะครับที่จอดรถวัดตึกนะครับคลองถมเหมือนกันนะครับที่เดียวกันนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับน็อตก็มาบอกร้านบอกตำแหน่งนะครับบอกตำแหน่งร้านแล้วก็บอกวิธีการซื้อนะครับว่าเวลาจะจดให้เขาซื้อน็อตเนี่ยจดยังไงนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการสอนน็อตนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่เห็นหน้าผมเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมใช้กล้องเว็บแคมนะครับในเวลาการอัดวิดีโอนะครับแล้วก็ถ้าผมหันหน้าให้กับกล้องเนี่ยกล้องมันก็จะเห็นข้อมูลที่อยู่บนไวท์บอร์ดไม่ได้นะครับแล้วก็เวลาเขียนผมก็จะเขียนลำบากเพราะฉะนั้นผมก็เลยอัดแบบนี้เอานะครับซึ่งผมก็ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นนะครับเอาพูดง่ายๆเลยไม่เป็นดีกว่านะครับผมก็เลยใช้เจ้าตัวซอฟต์แวร์ OBS นะครับเวอร์ชัน 0.16.6 นะครับเป็นตัวช่วยนะครับสลับหน้าจอไปสลับหน้าจอมาซึ่งมันค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่อัดได้แล้วมีไฟล์เล็กที่สุดนะครับถ้าเห็นช่วงตอนแรกๆนั้นเนี่ยผมจะอัดวิดีโอโดยใช้เจ้าตัวซอฟต์แวร์จากเว็บแคมนะครับแล้วไฟล์ที่ออกมาจะเป็นไฟล์ MPEG หรือ AVI ก็แล้วแต่ซึ่งมันมีขนาดใหญ่มากนะครับไฟล์วิดีโอที่ผมอัดเนี่ยประมาณ10 นาทีเนี่ยก็เวลาอัปโหลดก็ปาไป3 ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้สบายมากนะครับใช้เวลาอัดเป็น1 ชั่วโมงนะครับเวลาอัปโหลดก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับซึ่งมันก็ทำให้ได้ไฟล์ที่ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความรู้ต่างๆมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อัปโหลดเร็วขึ้นผมก็ทำคลิปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในคลิปนี้ก็คงขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันนะครับกูประดิษฐ์ Channel นะครับอย่าลืมติดตามนะครับสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับสับตะไคร้นะครับก็บ๊ายบายครับจบแค่นี้นะครับ